แต่ในท้ายที่สุดนะครับผมมันจะมีจังหวะที่ว่ามังกรฟ้าโดนโจมตีจนเสียกระบวนไปนะครับแล้วมังกร2หัวอยู่ๆมันหันมาทางทาคาโอะแล้วมันก็จะโจมตีใส่ทาคาโอะครับซึ่งอันนั้นนะครับผมทำให้มังกรฟ้าต้องพุ่งเข้ามาปกป้องตัวทาคาโอะไว้นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ชองคาโลเกิดความคาใจกับการต่อสู้ครั้งนี้ครับซึ่งด้วยการที่มังกรฟ้าพุ่งเข้ามารับการโจมตีแทนทาคาโอะนั้นนะครับผมทำให้มังกร2หัวมันก็ขย่ำมังกรฟ้าจนมังกรฟ้าก็พ่ายแพ้ไปนั่นเองครับซึ่งพอพ่ายแพ้ครั้งนี้ไปปุ๊บชองคาโลก็จะมีความรู้สึกคาใจว่ามังกรฟ้ากับทาคาโอะมันเป็นสายสัมพันธ์แปลกๆที่เราเข้าไม่ถึงยังไงไม่รู้มันคาใจนะแล้วทีนี้ชองคาโลก็จากไปซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ไป1ตอนเลยนะครับทาคาโอะจะมาขอแก้มือกับชองคาโลทันทีเลยซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ทาคาโอะเนี่ยจะไปฝึกวิชาการรับมือกับมังกร2หัวมานั่นเองครับ